우리 같이 합독하신 말씀으로 모든 것을 다 가진 자라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. 우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들도 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. 당신은 하나님의 상속자입니다. 하나님은 여러분들을 하나님의 상속자로 이 자리에 부르신 겁니다. 자격은 한 가지입니다. 하나님의 형상이 회복됐다는 겁니다. 하나님이 우리에게 생명을, 그 회복된 자에게 생명을 주셨다는 겁니다. 여러분들이 이 사실을 가지고 진짜 믿으신다면 여러분들은요 모든 것을 다 가진 분입니다. 모든 것을 다 가진 자에게 오늘 하나님이요 이 말씀을 주시는 거예요. 또 여러분들이 이 말씀 오늘 말씀을 다 듣고 나면은요 여러분들한테는 결론이 나와야 됩니다. 아, 나는 모든 것을 다 가진 자구나. 그것이 하나님이 여러분들을 예배의 자리로 인도하신 목적입니다. 근데 우리가 이 세상에 살면서요 경계할 것이 있습니다. 다시 말하면 우리가 그 경계를 통해서 분별해야 될 것이 있습니다. 위선이라는 단어입니다. 우리가 이 위선이라는 단어에 빠져 있을 수도 있고요. 세상에 많은 사람들이 이 위선 가운데 있습니다. 이 위선이 뭐냐면요. 선하고 옳은 것 같고 훌륭한 것 같이 보이는 겁니다. 선하고 옳고 훌륭하면 되는데 선한 것 같고 옳은 것 같고 선한 것처럼 보이는 거예요. 그러다 보니까 그 실제 내면은요 틀린 겁니다. 겉과 아니 틀린 거예요. 그래서 이거는요 다른 말로 하면 거짓의 다른 모습이에요. 그래서 우리는요 우리 스스로가 이 가운데 빠지지 말아야 되고 또 세상 가운데 있는 사람을 볼 때요 그 사람을 분별할 수 있는 능력이 있어야 됩니다. 그런가 하면 또 비슷한 단어 하나가 뭐냐면요 교만이에요. 뭔가 대단하고 능력 있어 보이고 성공한 것처럼 보이는 거예요. 맞죠? 교만한 사람이 대단하고 능력 있고 성공했으니까 교만하지. 대단하지도 않고 능력도 없고 성공하지 않았는데 뭐 교만할 이유가 있겠습니까? 근데 대단하다고 하는 사람이 성공했다고 하는 사람이 교만하면요 그 내면은요 사실은 빈 것입니다. 그래서 우리가 봤을 때 그 사람이 대단하고 능력 있고 성공한 거지요. 본인 스스로는요 그 교만은 낙심의 또 다른 모습이에요. 그래서 우리가 이걸 분별할 수 있어야 우리 또한 교만 속에 빠지지 않을 수 있지요. 그
그다음에 또 동기라는 단어가 ต่อ 있습니다. มาคำศัพท์ต่อมาคือคำว่าแรงจูงใจ 동기는요. แรงจูงใจ 열심히 노력하고 최선을 다하는 거예요. เป็นการพยายามฝักใฝ่หรือว่าทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ 노력하지 않고 열심히 하지 않고 최선을 다하지 않는 사람은요. 아예 동기가 없어요. คนที่ไม่พยายามอะไรเลยไม่ฝักใฝ่ไม่ทำอะไรอย่างเต็มที่เลย 동기는 좋은 동기도 있고 나쁜 동기도 เพราะ 있는데요. แรงจูงใจนะคะมันมีทั้งแรงจูงใจที่ดีแล้วก็แรงจูงใจที่ไม่ดี 좋든 나쁘든 동기가 있는 사람의 특징은 ไม่ว่าจะเป็นแรงจูงใจที่ดีหรือไม่ดีคนที่มีแรงจูงใจ 노력하니까 열심히 하니까 최선을 다하니까 생기는 거예요. มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาพยายามฝักใฝ่แล้วก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ 그래서 다른 사람들이 보기에는요. นั้นเวลาที่คนอื่นมองเห็นเขา 뭔가 사역자처럼 보이고 เราจะมองเห็นเขาว่าดูเหมือนเป็นผู้ทำภารกิจ 제자처럼 보이고요. ดูเหมือนว่าเป็นสาวกเลย 완전한 자로 보이는 겁니다. เหมือนเป็นผู้ที่สมบูรณ์ท้องสมบูรณ์แบบ 근데 여러분들이요. แต่ว่าพวกเรา 완전한 것을 우리는 다 좋아합니다. ใครๆก็ชอบกับคำว่าสมบูรณ์แบบ 그리고 완전하려고 합니다. เราพยายามที่จะไปอยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบ 근데 사실은요. แต่ในความเป็นจริง 완전은 다른 말로 하면은 ถ้าพูดคำว่าสมบูรณ์แบบเนี่ยเป็นอีกคำหนึ่ง 불행의 레시피 되는 거예요. มันก็คือรสชาติของความ 우리 인간은 사실은 늘 부족할 수밖에 없는 게 우리 인간인데 มนุษย์เราเนี่ยคือตัวตนที่จะต้องขัดสน 그래서 창조를 필요로 하는 것이 우리 피조물인 인간인데 พวกเราเนี่ยเป็นตัวตนที่จำเป็นต้องมีความทุกข์สร้างเพราะพวกเราเป็นสิ่งทรงสร้าง 완전할 수 없는 우리가 자꾸 완전한 길로 가려고 하는 그것이요. พวกเราที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่พยายามที่จะไปอยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบ 불행의 레시피 되는 겁니다. นั่นแหละก็คือ 그래서 저와 여러분들이요. เป็นสูตรของความโชคร้าย 이 동기를 잘 이해하지 못하시면 ฉะนั้นถ้าเราเนี่ยไม่เข้าใจในเรื่องของแรงจูงใจนี้ 이 동기는 또 다른 모습, 불신앙의 또 다른 모습이에요. แรงจูงใจนี่แหละมันก็จะเป็นอีกสภาพหนึ่งของความไม่เชื่อ 그래서 저와 여러분들이 ฉะนั้นพวกเราทุกคน 우리가 알고 있는 내용, เนื้อหาที่เรารู้ 또 우리가 다른 사람한테 전달하는 내용, หรือว่าเนื้อหาที่เราต้องไปถ่ายทอดกับคนอื่น 이 내용도 중요한데요. แน่นอนว่าเนื้อหาต่างๆตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ 우리의 삶이 또한 중요하다는 แต่ 거예요. ว่าสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือชีวิตของเรา 우리로부터 전달되는 내용을 다른 사람들이 귀로 듣기도 하지만은요. แน่นอนว่าเราเนื้อหาตรงเนี้ยที่เรามีไปถ่ายทอดกับคนอื่นให้คนอื่นได้รับฟัง 그 다른 사람들은 우리의 삶도 보기 แต่ 때문에 ว่าผู้คนเหล่านี้เมื่อเขามองเขามองมาดูชีวิตของเราด้วย 우리가요 정말 우리 스스로가 위선에 빠지지 않는지를 늘 점검해야 แต่ 됩니다. เราต้องตรวจสอบตัวเองเสมอนะคะว่าตัวเราตอนนี้ไม่ได้ตกลงไปอยู่ใน 교만은 뭐냐면요. แล้วต่อมาความมียโสคืออะไร 눈에 보이지는 않지만 มันอาจจะไม่ประจักษ์ให้เห็นกับตา 그 숨겨진 겁니다. มันเป็นสิ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ 그리고 동기는요. แล้วต่อมาแรงจูงใจ 멀리서 보면 ถ้าเราดูจากที่ไกลๆเนี่ย 아닌데 가까이서 보면요. อาจจะดูเหมือนไม่มีแต่พอมามองใกล้ 동기 갖고 있는 사람을 가까이서 보면 ๆถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆคนที่มีแรงจูงใจ 멀리서 볼 때와는 달리 냄새가 나는 거예요. มันจะต่างจากตอนที่เราเห็นจากที่ไกลๆ 그래서 이 세 가지 단어는요. และสามคำศัพท์นี้ 사실은 각자 다른 것 같지만 มันอาจจะดูเหมือนต่างกัน 같을 수 있습니다. แต่มันอาจจะเหมือนกันเลยก็ได้ 그리고 우리가 이 세 단어에 빠지면 แต่ถ้าเราตกลงไปอยู่ในสามคำศัพท์นี้ 우리 스스로가요 힘을 잃게 되는 거죠. ส่วนตัวของเรานะคะก็ไม่สามารถที่จะ 그래서 저와 여러분들이 ฉะนั้นพวกเรา 이 사실들은 시간이 지나면 보이는 거기 때문에 ความจริงเหล่านี้เมื่อเวลาผ่านไปมันจะเผยให้เห็นหมดเลย 우리가 경계해야 되고 분별할 것이에요. พอแบบนี้มันถึงเป็นสิ่งที่เราต้องระวังนะคะเป็นสิ่งที่เราควรระวังแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องแยกแยะให้เกิด 왜냐 우리는 이미 하나님으로부터 모든 것을 다 받은 모든 것을 다 가진 자이기 때문에 เพราะอะไรเพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากพระเจ้าหมดแล้ว 우리가 먼저 이 사실을 갖다 경계하고 분별해야 되고요. การส่วนในเรื่องราวเหล่านี้พวกเราจะเป็นต้องระวังแล้วก็ต้องแยกแยะ 또 세상의 대부분의 많은 사람들은 보이지 않게 이 가운데 빠져 있습니다. แล้วก็บรรดาผู้คนในโลกนี้ถึงแม้จะไม่ได้มองเห็นก็ตามพวกเขาเหล่านี้ก็ตกอยู่ใน 그래서 우리가 본문 말씀을 통해서요. แต่ในเนื้อหาหลักวันนี้ของเรานะคะ 얻을 걸 얻으시고 버릴 걸 버리는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 เป็น 축복합니다. คนที่รู้นะคะว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะรับก็ให้เรารับมา 하나님께서요 우리를 하나님과 함께 일하는 자로 불러주셨어요. นั้นพระเจ้าค่ะได้เรียกพวกเราเนี่ยให้เป็นผู้ที่มาทำงานร่วมกัน
하나님이 우리를 그냥 부르신 게 아니라 พระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาเฉย 함께 일하는 자로 ๆแต่ 불러주셨다고요. พระเจ้าเรียกเรามาให้เป็นผู้ที่จะทำงานหรือว่าต้องการ 하나님이 능력이 없어서 우리와 같이 일하시려고 부르신 게 พ 아니잖아요. ระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาเพราะพระเจ้าเนี่ยไม่มีความสามารถพอก็เลยให้เรามาทำงานร่วมกับพระองค์ 근데 하나님은 하나님이 하시고자 하시는 일을 แต่งานที่พระเจ้าจะทำ 우리와 함께 하시기 위해서 우리를 먼저 부르셨어요. เพื่อที่จะทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยร่วมกับเราพระเจ้าถึงเรียกเรามาก่อน 그리고 우리에게요 각자의 사명을 주셨어요. และพระองค์ก็ได้ประทานหน้าที่ให้กับเราแต่ละคนส่วนตัว 장로로, 목사로, 사역자로. จะเป็นเสวกอาศิริบาลผู้ทำภารกิจหรือไม่ก็ผู้ปกครอง 그리고요 더 중요한 것은 뭐냐면 แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคืออะไร 하나님이 우리에게 헌신을 요구하셔요. พระเจ้าร้องขอหาการอุทิศตัวของเรา 하나님이 우리에게요 헌금을 요구하셔요. พระเจ้าก็ร้องขอให้เรานั้นถวายทรัพย์ 아니 전능자이신 하나님이 우리에게 헌신을 요구하실 게 뭐 있고 헌금을 요구하실 게 뭐 ผู้ 있습니까? ทรงอิทธิฤทธิ์ทำได้ทุกอย่างเนี่ยพระองค์จะมาร้องขอการอุทิศตัวของเราทำไมจะร้องขอให้เราถวายทรัพย์ทำไม 그 하나님이 전부 하시면 되지 우리에게 직분을 주신 이유가 พระ 뭡니까? เจ้าทำเองได้คนเดียวทั้งหมดก็ได้แต่ทำไมพระองค์ถึงยังไม่ให้ตำแหน่งหรือหน้าที่กับเรา 그 이유가요 하나님이 우리와 함께 하나님의 일을 같이 하시기를 원한다는 คือ 거예요. หมายความว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการอยู่ร่วมกับเราและต้องการที่จะทำงานของพระองค์นั้นร่วมกับเรานั่นเอง 그 얘기는 우리를 파트너로 삼으셨다는 거예요. ผู้นี้หมายความว่าพระเจ้านั้นทำให้เราเป็นพาร์ทเนอร์ของพระองค์ 여러분들은 여러분들이 무슨 일을 하시고자 할 때 การเวลาที่เราทำงานการไม่ว่าเราจะทำงานอะไร 여러분들이 하는 일, 여러분들이 좋아하는 일을 혼자 하고 싶으십니까? งานที่เราทำงานที่เราชอบเนี่ยเราทำคนเดียว 그렇지 않잖아요. ไม่เป็นแบบนั้นถูกไหม 내가 뭔가 진짜 좋은 거, 내가 하고 싶은 거 할 สิ่ง 때는 ที่เราชอบเนี่ย 누군가와 같이 하기를 เวลาที่ 원하잖아요. เราทำเราก็ปรารถนาจะทำร่วมกันกับใครสักคนหนึ่ง 마찬가지입니다. เช่นเดียวกัน 하나님은 처음부터 하나님이 우리와 함께 하시기 위해서 우리를 부르신 พระเจ้า 거예요. แต่แรกแล้วพระเจ้าปรารถนาจะทำงานของพระองค์ร่วมกับเราพระเจ้าถึงเรียกเรา 여러분, 우리가 하나님의 파트너가 된다는 게 얼마나 이게 기적 같은 일입니까? ดังนั้นการที่เราได้เป็นพาร์ทเนอร์ของพระเจ้ามันเป็นเรื่องราวที่เราวกับปฏิหารย์ 그래서 우리가 하나님으로부터 소명을 받고 사명을 받은 것은요, 엄청난 은혜예요. การที่พวกเราได้รับการทรงเรียกหรือหน้าที่ที่มาจากพระเจ้าเนี่ยมันมี 근데 중요한 거는 우리에게요, แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าพวกเรา 소명, 사명 이전에 사랑, 복음이 있어야 돼요. ก่อนที่เราจะไปถึงการทรงเรียกหรือหน้าที่ขอให้เรามีความรัก 이게 우리의 본질이 돼야 됩니다. สิ่งนี้จะต้องเป็นแก่นแท้ให้กับเรา 본질이라는 건 뭐냐? คำว่าแก่นแท้หมายความว่าอย่างไร 우리의 그 어떤 소명, 사명도요, หมายความว่าไม่ว่าจะมีหน้าที่หรือการทรงเรียกแบบไหน 본질을 앞서가면 안 되고 เราอยากให้สิ่งเหล่านี้นำหน้าแก่นแท้เด็ดขาด 본질보다 위에 있으면 안 된다는 สิ่ง 거예요. เหล่านี้จะไปอยู่เหนือแก่นแท้ไม่ได้ 그래서 우리는요, ดังนั้นพวกเรา 우리와 함께 일하시기를 하나님이 우리를 불러서 우리를 파트너 삼으신 그 사실에 감사가 나와야 돼요. เราจะต้องมีความขอบคุณค่ะที่พระเจ้าเนี่ยที่ปรารถนาจะทำงานร่วมกับเรา 그러니까 사명은 감사함으로 시작되는 게 사명이에요. หน้าที่ที่แท้จริงคือเริ่มต้นด้วยการขอบพระคุณ 우리 같이 부족한 자를, พวกเราเนี่ยที่ขาดส่วนอย่างนี้ 우리 같이 죄인된 자를 พวกเราที่เป็นคนบาป 감히 하나님이요, แต่พระเจ้า 하나님이 파트너로 삼아 주신 거예요. เราเนี่ยกลับถูกนำให้ไปเป็นพาร์ทเนอร์ของพระเจ้า 그리고 우리한테 주신 직분이 뭐냐? แล้วตำแหน่งของมาที่พระเจ้าประทานให้กับพวกเราคืออะไร 화목해 하시는 직분을 주신 거예요. พระเจ้าได้ให้ตำแหน่งในการคืนดีกับเราหรือการปรองดองกับเรา 그래서 먼저 하나님이요, นั้นก่อนอื่นเลย 하나님과 화목하게 하기 위해서 이 땅에 그리스도를 보내주신 ที่ 거예요. จะทำให้เราเนี่ยคืนดีกันกับพระเจ้าได้พระเจ้าได้ประทานพระเยซูคริสต์ลงมาในโลกใบนี้ 여러분, 우리 단어 중에 가장 중요한 단어 중에 하나가 뭐냐면 또 화목입니다. นั้นหนึ่งในคำศัพท์นะคะที่สำคัญมากๆสำหรับเราเลยเป็นคำนั้นก็คือ 너희는 화목하라고 했을 พ 때 ระเจ้าบอกว่าให้เราเนี่ยคืนดีกัน 화목의 전제 조건이 뭐냐? แล้วในเงื่อนไขของการคืนดีกันคืออะไรเงื่อนไขโดยเด็ดขาด 우리 인간들은 화목하지 않다는 거예요. ก็คือหมายความว่ามนุษย์เราเนี่ยมันไม่สามารถคืนดีหรือไม่เกิดการคืนดีได้ 우리 인간들은 화목할 수 없다는 거예요. มนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถคืนดีกันได้ 이유는 하나예요. เหตุผลมีเพียงแค่อย่างเดียว 우리는 처음부터 내 중심, เพราะตั้งแต่แรกพวกเราต้องมีศูนย์กลางที่ตัวเอง 내 생각, 내 주장으로 살아왔기 ใช้ชี 때문에 วิตตามความคิดของเราและจุดยืนของเราเอง 다른 사람과 화목이 안 되기 때문에 하나님이 우리에게 요구하시는 것이 화목인 거예요. แล้วพอแบบนี้เราถึงไม่สามารถคืนดีกับคนอื่นได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าร้องขอจากเรา
그래서 화목의 특징이 뭐냐면요. แล้วลักษณะพิเศษของการคืนดีคือ 우리가 전부 화목하지 않다는 거예요. คือการที่พวกเราเนี่ยไม่คืนดีกันทั้งหมดไม่คืนดีกันเลย 또 화목할 수 있는 거는요. แล้วการที่เราสามารถคืนดีกันได้ 화목하지 않기 때문에 화목해야 되는 것이기 때문에 เพราะว่าเราไม่สามารถคืนดีกันได้เราถึงจะต้องคืนดีกัน 수준이 같은 거예요. ก็คือจริงๆระดับมันคือระดับที่เหมือนกันเลยระดับเดียวกัน 그래서 우리는 사실은 하나님과 화목하라 이거는요. 하나님이 우리 수준을 인정해 주신 거예요. ดังนั้นการที่บอกให้เราคืนดีกับพระเจ้านั่นแปลว่าพระเจ้ายอมรับในระดับของเรายอมรับเราในระดับเรา 화목하지 않은 이유는 서로 간에 문제가 있어서 화목하지 않은 ก็ 거예요. เพราะว่าที่คืนดีกันไม่ได้เพราะว่าต่างมีปัญหากันไม่ลงรอย 근데 하나님과 우리가 화목하지 못했던 이유는 แต่เหตุผลที่พระเจ้ากับเราเนี่ยไม่สามารถคืนดีกันได้ 하나님은 전혀 문제가 없는데 우리가 เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยจริงๆพวกไม่มีปัญหาเลยเลย 일방적으로 하나님을 떠난 แต่ 거예요. พวกเราเนี่ยออกห่างหรือว่าแยกขาดจากพระเจ้าเอง 나는 안 떠났는데요. แต่เราบอกเราไม่ออกห่างจากพระเจ้านะ 아니요, 우리가 모를 때 아담이 떠났어요. ไม่ใช่เพราะว่าตอนที่เราไม่รู้ตอนนั้นอาดัมเนี่ยได้ถูกแยกขาดจากพระเจ้าแล้ว 근데 우리는 그 아담 때문에 และแต่เราเนี่ยเพราะอาดัมนั่นแหละ 하나님을 떠난 자로 태어난 거예요. ได้เกิดมากลายเป็นคนที่ถูกแยกขาดจากพระเจ้า 그래서 인간은 เพราะแบบนี้มนุษย์ 하나님과 화목할 수 없는 ก 존재예요. ลายเป็นตัวตนที่ไม่สามารถคืนดีกับพระเจ้าได้ 그래서 하나님이 화목의 길을 열어주신 것이 เพราะแบบนี้พระเจ้าถึงเปิดทางให้กับการคืนดีกัน 그리스도예요. ทางนั้นคือพระคริสต์ 그래서 우리가 먼저 하나님과 화목하는 거예요. ให้เราที่จะคืนดีกับพระเจ้า 근데 이 화목에는요, 두 가지 뜻이 또 담겨져 있어요. แล้วก็คำว่าคืนดีเนี่ยมันก็มีความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำว่าคืนดี 그 첫 번째가 뭐냐? 바꾸는 ค 거예요. วามหมายแรกคือการเปลี่ยน 화목하려는 것은 การที่บอกให้คืนดี 바꾸는 거예요. ให้เปลี่ยนนั่นเอง 그래서 하나님이 먼저 우리에게요, นั้นพระเจ้า 그 화목의 모델을 보여주셨어요. พระเจ้าก็เลยเป็นโมเดลเนี่ยแสดงโมเดลในการ 그게 하나님이 그리스도로 이 땅에 오신 거예요. นั่นก็คือการที่พระเจ้าเนี่ยได้เสด็จมาเป็นพระคริสต์ในโลกนี้ 그래서 바꿔줬는데 뭘 แล้ว 바꿔줬느냐? พระองค์เปลี่ยนให้กับเราพระองค์เปลี่ยนใหม่ 우리를 죄에서 의로 바꿔준 거예요. พระองค์เปลี่ยนเราจากที่เราเป็นคนบาปให้กลายเป็นคนชอบธรรม 우리는 아직도 하나님 앞에서는 죄인일 수 있어요. จนถึงตอนเนี้ยต่อหน้าพระเจ้าเราอาจจะยังคงเป็นคนบาปอยู่ 그래서 그리스도 이름으로 나아가는 거예요. เพราะแบบนี้เราถึงต้องมาหาพระเจ้าในนามของพระคริสต์ 그리스도 이름으로 나아가는 자는 그 누구도 의인이기 때문에 ค 그래요. นที่มาหาพระเจ้าในนามของพระคริสต์ไม่ว่าใครก็ตามคนนั้นจะเป็นคนชอบ 그래서 우리가 이 사실을 안다면 และถ้าเกิดว่าเรารู้จักความจริงนี้ 우리는요, 화목을 할 수 있는 방법이 뭐냐? วิธีการที่เราสามารถคืนดีได้คืออะไร 내가 바뀌어야지 상대가 바뀌길 원하는 거는 우리가 잘못 이해한 ก็ 거예요. คือการที่เราต่างหากที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ว่าเราไปต้องการหรือปรารถนาให้คน 그래서 화목의 방법은 상대가 바뀌길 원하는 것이 아니라 내가 바뀌어야 되는 거예요. นั้นการคืนดีเนี่ยไม่ใช่ต้องการให้คนอื่นเปลี่ยนแต่ตัวเราต่างหากที่ต้องเปลี่ยน 근데 여러분들 말이 쉽지 됩니까? จริงๆมันพูดง่ายใช่ไหมคะทุกท่านแต่ว่ามันง่ายหรือเปล่าที่จะต้องท 문제는 내가 안 바뀌는 거예요. ำปัญหาที่แท้จริงคือเราเนี่ยแหละที่ไม่เปลี่ยน 그래서 나를 바꾸는 게 뭐냐? แล้วการที่เราเปลี่ยนตัวเราเองหมายความว่าอย่างไร 그게 해계입니다. นั่นเรียกว่าเป็นการกลับใจ 안 바뀌어지는 나를 보고 เราเห็นตัวเองเนี่ยที่ไม่ยอมเปลี่ยน 정말 나는 안 เรา 되는구나. ก็ยอมรับว่าตัวตนของเรามันทำไม่ได้จริง 나는 할 수 있는 존재가 เรา 아니구나. ไม่ใช่ตัวตนที่จะสามารถทำอะไรได้ 그걸 인정하고 그리스도께로 돌아가는 게 การ 해계예요. ที่เรายอมรับเรื่องนี้แล้วหันกลับไปหาพระคริสต์นั่นแหละคือการกลับใจ 그래서 내가 회개할 때 แล้วเมื่อเรากลับ 내가 바꿔짐으로 แล้วเราเปลี่ยน 화목하지 않은 우리가 화목할 수 있게 되는 거예요. เราจากที่ไม่สามารถคืนดีกับใครได้ก็จะเกิดการคืนดี 그래서 하나님이 그리스도를 이 땅에 보내주셔서 เพราะแบบนี้พระเจ้าถึงส่งพระเยซูขึ้นมาในโลกนี้ 우리를 먼저 하나님과 화목하게 하시고 แล้วพระองค์ทรงทำให้เราเนี่ยได้คืนดีกับพระเจ้าก่อน 우리에게 화목할 수 있는 직분을 주신 และ 거예요. ประทานตำแหน่งของการคืนดีกันนั้นให้กับเรา 그래서 우리가 먼저 화목해야 되는데 นั้นเราเนี่ยต้องการคืนดีก่อน 그 방법이 내가 그리스도 앞으로 돌아가는 회개하는 거라니까. แต่วิธีการในการคืนดีนั้นคือการที่เราไปหาพระคริสต์ไปอยู่ตรงหน้า 그래서 우리가 예배 드리기 전에 นั้นก่อนที่เราจะเข้ามาสู่การนมัสการ 찬양을 드리는 게 뭡니까? การที่เรามาสรรเสริญเนี่ยหมายความว่า 하나님 앞에 찬송과 함께 회개하는 거예요. เป็นการที่เรากำลังกลับใจของเราโดยการสรรเสริญกับพระเจ้า 그래서 아까까지 내가 죄인이었지만 의인의 자격으로 당당하게 하나님 앞에 나오는 거예요. จนถึงเมื่อกี้เรายังเป็นคนบาปอยู่เลยแต่ว่าตอนเนี้ยเรามาในฐานะผู้ชอบธรรม
그러면서 우리는요, ฉะนั้นพวกเรา 도대체 성삼위일체 하나님의 일이 뭡니까? อะไรคือการงานของพระเจ้าตรีเอกานุภาพ 그거를요, 우리가 세상적으로 좀 쉽게 이야기를 하면요, ถ้าให้พูดง่ายๆนะคะพูดแบบว่าเป็นภาษาทางโลก 바울은 이렇게 세상적인 예를 들 때 건축을 가지고 예를 많이 들어요. เปาโลเวลาที่เขายกตัวอย่างของทางโลกเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้าง 우리가 건물을 지을 때 보면은요, เวลาที่เราก่อสร้างนะคะ 맨 처음 하는 게 설계입니다. ตึกหรือว่าสร้างตึกสร้างอาคารเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะทำคือวาง 설계가 돼야죠. เราต้องมีแผนการสร้างก่อน 그 설계대로 지어야죠. เราก็ต้องสร้างมาตามแผนนะที่สร้างขึ้นมา 근데 이 설계를 하고 나면 หรือตามแบบนะคะ 건물을 짓게 되는데요. แล้วต่อมาก็จะมีการสร้างสิ่งที่เป็นตัว 그 건물을 지을 때 반드시 해야 되는 게 뭐냐면 감독입니다. แล้วสิ่งที่จะต้องทำเลยในขณะที่เรากำลังก่อสร้างคือต้องมีการ 각자 맡은 일을 하는 수많은 일하는 사람들이요, 자기 마음대로 하면 안 되는 거예요. นั้นคนที่เขามาทำงานที่ทำงานในการก่อสร้าง 내가 보기에는 이게 마저도 ถึงแม้เขาจะบอกว่าเอ้ยเขาเห็นว่าตรงเนี้ยมันถูกต้องทำแบบนี้ 내 마음대로 하면 안 되는 แต่เรา 거예요. จะไม่สามารถทำตามใจเขาได้ 감독의 지시대로 เขาต้องทำตามที่ผู้คุมเนี่ยผู้สั่งการ 순종하는 คือ 거예요. เขาต้องเชื่อฟังนั่นเอง 왜요? 감독은 감독의 마음대로 하는 게 아니라 설계대로 하는 거니까요. เพราะอะไรเพราะผู้ที่เป็นผู้คุมเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำตามใจตัวเอง 근데요, 이 감독하는 걸로 끝나는 것이 아니라 แล้วก็ไม่ได้จบลงแค่มีการคุมหรือการกำกับ 감리라는 것이 있어요. มันจะมีการเช็คหรือตรวจสอบด้วย 그러니까 그 감독하는 사람들 นั้นคนที่มาตรวจสอบ 그걸 또 다시 재확인하는 겁니다. 설계대로 제대로 되어지고 เขาก็ 있는가를. จะทำการยืนยันเช็คอีกครั้งหนึ่งถึงว่าเอ้ย 우리가 봤을 때는 건물이 그냥 막 젖어 올라가는 것 ที่ 같지만은요. เราเห็นอาจจะดูว่าโอ้ตึกเนี่ยมันค่อยๆขึ้นสูงไปเรื่อย 그 건물은요. ๆแต่ตึกนั้น 설계와 감독과 감리를 통해서 완성이 되는 거예요. มันสำเร็จได้ผ่านทางการมีแบบ 비유를 든 겁니다마는 อันนี้เป็นแค่การให้การเปรียบเทียบหรือประมาณ 성삼위일체 하나님, 삼위일체 하나님께서도요. 완전한 이 시스템과 같이 แล้วพระเจ้าเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มีซิสเต็มหรือมีระบบที่สมบูรณ์แบบนี้เหมือนกัน 하나님의 일은 하나님이 하시는 거예요. และงานของพระเจ้าคืองานที่พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ทำเอง 그래서 하나님의 일은 และงานของพระเจ้า 완전한 ถือ 거죠. เป็นงานที่สมบูรณ์แบบ 그 일에 우리를 부르셔서 แล้วในงานเนี้พระเจ้าเรียกเรามา 완전한 하나님이 우리와 함께 하시면서 그 일은 하나님이 하시는 และ 거예요. พระเจ้าผู้สมบูรณ์แบบเขาก็อยู่ร่วมกับเราและทำการงานนี้ของพระองค์ 하나님은 그 일에 우리를 참여시킨 파트너로 삼아 주신 พ 거예요. ระเจ้าแค่ให้เราเนี่ยมาร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับพระองค์ให้เรามาเข้าร่วมในงานนี้ของพระองค์ 그래서 우리는 이 사실을 믿는 และ 거예요. พวกเราเนี่ยคือคนที่เชื่อในความจริงนี้ 진짜 믿으면 누려지는 เรา 거예요. สามารถชื่นชมดีได้ 그게 하나님과 함께 일하는 자가 누리는 นี่ 축복이에요. คือพระพรของผู้ที่ทำงานร่วมกันกับพระเจ้าที่ว่าจะชื่นชม 그래서 정확하게 얘기하면은요. แล้วก็ให้ชัดเจน 우리가 이 땅 살아가면서 하나님과 함께 한다는 얘기는 การที่บอกว่าเราใช้ชีวิตในโลกใบนี้แต่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพระเจ้า 무엇을 해서 응답받는 게 아니라 ไม่ใช่ว่าเราทำอะไรแล้วก็ได้คำตอบ 하나님이 우리의 응답이 되는 거예요. แต่พระเจ้าต่างหากที่เป็นคำตอบของเรา 우리가 무엇을 해가지고 ไม่ใช่ว่าเราต้องทำอะไร 달라지는 것이 아니라요. แล้วก็ขอหรือว่าต้องทำอะไร 내가 눈앞에 보여지는 그 현실이요. แม้แต่สภาพการจริงที่มันเกิดขึ้นที่ตาเราเห็น 변화가 되기 전에 ก่อนที่มันจะเปลี่ยนไป 먼저 이해되셔야 될 것이 뭐냐면 มันมีสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนนะ 내 눈앞에 보이는 현실이 아니라 ในสิ่งที่ตาที่เราเห็นเนี่ยที่ตรงหน้าเราเนี่ย 그 현실 속에 하나님이 함께 하시는 그게 현실이에요. แต่สภาพการจริงของเราคือในตรงนั้นมีพระเจ้าอยู่ 내 현실은 너무 좋은데 สภาพการจริงของเราตอนนี้ดีมาก 하나님이 안 계시면 แต่ที่นั่นไม่มีพระเจ้าอยู่ 그 현실은 안 좋은 ใน 현실이에요. สภาพการจริงตรงนั้นคือสภาพการจริงที่ไม่ดีเลย 내 눈앞의 현실은 굉장히 안 좋은데 สภาพการจริงที่เราเห็นตรงหน้าของเราเนี่ยมันแย่มากไม่ดีเลย 그 현실 속에 하나님이 보이면요. แต่ถ้าเกิดว่าในสภาพการจริงที่เป็นแบบนั้นเรากลับมองเห็นพระเจ้าเลย 그거는 안 좋은 현실이 아니라 좋은 현실이에요. มันไม่ใช่เป็นสภาพการที่ไม่ดีอันนั้นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นสภาพการที่ดี 그랬을 때 우리의 미래는요. และเมื่อเราเป็นแบบนั้นอนาคตของเรา 내가 계획했던 미래가 아니라 ไม่ใช่เป็นอนาคตที่เราวางแผนเอง 나와 함께 하시는 하나님이 미래예요. แต่ว่าพระเจ้าที่อยู่ร่วมกับเรานั่นแหละคืออนาคต 그래서 우리가 하나님과 함께 일하는 자로 부름받았다는 사실 ฉะนั้นในความจริงที่ว่าเราถูกเรียกมา
거기에 감사가 되어질 때요. เราเมื่อเรามีความขอบคุณในเรื่องนี้ 우리는 받은 직분에 충성하는 자가 되는 거예요. เราก็จะกลายเป็นผู้ที่จงรักภักดีในตำแหน่ง 그 모델이 바울입니다. โมเดลนี้คือเปาโล 오늘 그 바울이 내가 하나님과 함께 일하는 자로 부름받아서 แน่นอนว่าเปาโลถูกเรียกมาให้ทำงานร่วมกันกับพระเจ้า 그 직분을 감당하는데 แล้วเขาต้องรับผิดชอบในหน้าที่ตำแหน่งที่เขาได้รับมา 9가지 속상한 사실을 견딘 거. แล้วเขาก็ต้องทนทุกข์หรือว่าอดทนกับความทุกข์9อย่าง 그 사실 속에서 지킨 거. แล้วก็ในความจริงมันก็มีสิ่งที่เราต้องปกป้องรักษา 그 내용이 오늘 본문의 내용입니다. เนื้อหาของเรื่องนี้นะคะอยู่ในพระชนะหลักของวันนี้ที่เราได้อ่านไป 9가지는 뭘 견뎠느냐? ในเรื่องของการอดทน9อย่างที่เขาจะต้องเผชิญเนี่ยคืออะไรบ้าง 바울은 복음 때문에 안 받아도 될 환난을 받았어요. เขาทนทุกข์นะคะกับความทนทุกข์ที่เขาไม่จำเป็นต้องได้รับก็ได้แต่เพราะเขาประเสริฐเขากลับได้รับความทนทุกข์นั้น 그리고 그 전에 했던 대로 유대교를 따랐으면 궁핍하지 않았을 텐데 복음으로 돌아오면서 궁핍했어요. จริงๆแล้วพอเขาเป็นยิวอยู่ถ้าตามไปแบบที่เขาเคยเป็นมาเขาไม่ต้องทำเพียงก็ได้แต่เพราะเขาประเสริฐนี่แหละเขากลับต้องใช้ชีวิตแบบ 그리고 고난을 받았고요. แล้วเขาก็เจอกับเหตุวิบัติต่าง 매를 190번씩이나 맞았어요. ๆแล้วก็ถูกนะคะถูกการเคี่ยนเนี่ยกว่า 한 번 맞을 때마다 40대에 한 대 빠지는 39대를 맞은 거예요. ก็คือเขาถูกตีเนี่ยรับเป็นรอบนะคะถูกตี5 รอบละ39 ครั้ง 40이면은요 ถ้าถูกตี 거의 죽은 수준입니다. ก็คือเกือบตาย 죽지 않게끔만 맞은 ก็ 거예요. คือถูกตีถึงขั้นแค่ยังไม่ถึงตายแค่นิดเดียว 그걸 유대인들의 그 율법 때문에 เพราะอะไรเพราะว่ายิวเนี่ยเขานับถือในเรื่องของธรรมบัญญัติ 39번씩 5번을 맞은 거예요. เขาก็เลยทำการตีไปเนี่ยแค่39 ครั้ง 그러면서 옥에 갇혔죠. แล้วเขาก็ติดคุก 그렇지만 그러면서 또 바울 때문이 문제가 아닌데 바울 때문에 소동이 일어나면 แล้วก็จริงๆไม่ใช่เป็นปัญหาจากเปาโลเลยแต่กลับมีเหตุการณ์ 그걸 전부 바울한테로 책임 전가를 แล้ว 한 ก็ 거예요. มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นเพราะเขาก็โทษกล่าวโทษเปาโลว่าเป็นเพราะเปาโล 그리고 너무 수고했기 때문에 แล้วเขาก็ปราบปรามมาก 탈진할 정도로 피곤함을 견딘 거예요. ๆก็คือเขาถึงขั้นที่จะต้องยากลำบากมากทั้งขั้นแบบอดหลับอดนอน 그리고 매를 막 먹지를 못하고 ถึงขั้นถูกตีแล้วก็ไม่สามารถกินได้ 자지를 못했어요. นอนไม่ได้ 그래서 오늘 4절에서 5절에 보면 여러분들이 자세히 읽어보시면 ในข้อที่4ข้อที่5 바울이 사역하면서 직분을 가지고 견딘 거 9가지의 내용이 เรา 나옵니다. สามารถดูได้เลยว่าในขณะที่เปาโลเนี่ยต้องรับผิดชอบในตำแหน่ง 그런 가운데에서 6절, 7절에 보면 그런 가운데서 바울이 지킨 거 9가지가 또 ต่อ 나와요. มาถ้าเราดูต่อนะคะในข้อที่6กับข้อที่7เราก็จะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่เปาโลนั้นรักษาปกป้องรักษาไว้ 그 9가지 지킨 내용이 뭐냐? เนื้อหาที่เขาปกป้องรักษาไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง 바울은 깨끗함을 지켰어요. เขาทำการปกป้องความบริสุทธิ์ 그 깨끗함이 뭐냐? 오직 복음의 동기 외엔 다른 동기는 다 버렸어요. ก็คือนอกเหนือจากแรงจูงใจในเรื่องของการเผาเสร็จแล้ว 오직 동기가 있다면 복음 전파하는 동기 하나밖에 없었던 ส 거예요. มมติให้มีแรงจูงใจจริงๆเนี่ยเขามีแค่แรงจูงใจเดียวเท่านั้นคือเรื่องราวการ 그러니까 얼마나 순수하고 얼마나 깨끗했겠습니까? บริสุทธิ์มากๆนะคะใสมากๆเลยคือบริสุทธิ์มาก 그리고 지식을 지키고 แล้วเขาก็รักษาในเรื่องของความรู้ 오래 참음과 자비함을 지키고 ความอดทนความกรุณา 성령의 감화, 성령의 인도받기를 그치고 거짓없는 사랑을 지켰어요. แล้วก็ปกป้องโดยเนี่ยรับการทรงนำของผู้นำบริสุทธิ์แล้วก็รักษา 진리의 말씀을 따라갔고 ใช้ชีวิตตามถ้อยคำแห่งความจริง 그 말씀의 능력을 믿었고 แล้วก็เชื่อในฤทธิ์เดชของพระชนะนั้น 한 손에는 믿음의 방패와 한 손에는 말씀의 검을 들었어요. ก็มือหนึ่งเนี่ยก็ถือโล่แห่งความเชื่ออีกมือหนึ่งก็คือถือดาบแห่งพระชนะ 그 예수님으로부터 받은 그 복음, ข่าวประเสริฐที่ได้รับมาจากพระเยซู 그 복음을 전달하기 위해서 เพื่อที่จะถ่ายทอดข่าวประเสริฐนี้ออกไป 바울이 견딘 9가지 지킨 이 9가지 이 사실 때문에 우리한테까지 이 복음이 전달되어 เพ 준 ราะ 거예요. 9อย่างนี้แหละที่ทั้งเขาทั้งอดทนทั้งเขาปกป้องรักษาไว้ก็เลยทำให้ข่าวประเสริฐถึงเรามาจนถึงเราในทุกๆวันนี้ 하나님이 쓰셨던 하나님한테 쓰임 받았던 이 바울이 없었다면 ถ้าเกิดว่าไม่มีเปาโลที่พระเจ้าเคยใช้ที่เป็น 우리에게 이 놀라운 복음의 비밀이 전달이 안 될 수도 ความ 있었겠죠. ระลึกของข่าวประเสริฐที่อัศจรรย์ใจขนาดนี้คงไม่ถูกส่งต่อ 더
더 중요한 거는 바울은요 어떠한 상황 환경과 상관없이 แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะคะคือเปาโลไม่ว่าเขาจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมแบบไหน 상황 환경에 변명하지 않고 คือเขาไม่แก้ตัวหรือไม่แก้ต่างเพราะสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อม 오직 올바른 복음의 진리만 전하는 거예요. แต่เขาถ่ายทอดแค่ความจริงของเขาสื่อเพียงเท่านั้น 그래서 때로는 나쁜 평판도 받고 บางครั้งนะคะเขาก็ถูกแบบว่าประเมินดูผิดดูถูก 때로는 좋은 평판도 받았을 때 ก็ถูกประเมินเป็นดีก็คือได้รับการยกย่อง 내가 그것이 기준이 아니라 และตัวเขาเนี่ยไม่ใช่มาตรฐานเรื่องนี้ 바울의 오직 기준은 แต่มาตรฐานเดียวของเปาโลก็คือ 올바른 복음이 전파되는 그 하나였어요. คือการเป่าการเผาเสือที่ถูกต้องแค่นั้นเรื่องเดียว 그 하나님 보시기에 และในสารพระเนตรของพระเจ้า 직분을 감당하는 충성된 자죠. เขาถึงเป็นผู้ที่จงรักภักดีในการ 그래서 바울은 우리의 영원한 모델입니다. และเปาโลเนี่ยเขาคือแบบอย่างนิรันดร์ของพวกเรา 저와 여러분들의 삶에 모델이 있다는 것이 얼마나 และ 감사합니까? เราการที่ชีวิตของเรามีโมเดลหรือแบบอย่างในชีวิต 또 이 바울이 또 이 가운데 느낀 정체성이 있어요. 자신의 และ 정체성. ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้เปาโลเองได้ตระหนักแล้วก็รับรู้ถึงเอกลักษณ์ของตัวเขา 그게 7가지인데요. นี่มีทั้งหมด7ข้อนะคะ 속이는 자 같으나 ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหลอกลวง 참된 자라 그랬어요. แต่ยังเป็นคนซื่อสัตย์ 자신의 정체성을 이렇게 얘기를 한 เขา 거예요. กำลังพูดถึงเอกลักษณ์หรือตัวตนของเขาแบบนี้ 왜냐 고린도 교회에 เพราะอะไรเพราะว่าคนที่อยู่ในเครื่องจักรโครินธ์ 바울을 모함하는 사람들이 많았거든요. มีผู้คนค่ะที่คอยแบบโจมตีเปาโลเยอะ 바울은 다른 사람으로부터 받은 추천서도 없고 자신이 쓴 자천서도 없는 เพราะว่าเปาโลไม่มีทั้งจดหมายแนะนำตัวเองหรือว่าคนอื่นแนะนำตัวเปาโล 사도의 자격이 없는 사람이다 이렇게 그 바울을 거짓말쟁이로 모른 แต่ 거예요. ก็บอกว่าเปาโลเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีคุณสมบัติที่เป็นอัครทูตด้วยซ้ 그러나 바울은요 ำแต่สำหรับเปาโลแล้วตัวเขา 고린도 교회 자체가 바울의 추천서였어요. เขาก็บอกว่าเครื่องจักรโครินธ์นั่นแหละคือจดหมายแนะนำตัว 근데 여러분들도 현장에서요 실제 우리가 사역을 하다 보면 느끼는 거잖아요. นั้นพวกเราในทุ่งนาจริงๆเราเมื่อเราไปทำอะไรจริงเราก็จะรับรู้ถึงเรื่องเหล่านี้ 우리가 복음을 전하면 เมื่อเราไปประกาศข่าวประเสริฐ 그래서 예수만 믿으면 เราไปบอกว่าฉันเชื่อพระเยซู 구원받는다. จะได้รับความรอด 영생 얻고 천국 간다. จะได้รับชีวิตที่เราจะไปสวรรค์ 세상의 사람들이 그게 참으로 받아들이면 ถ้าคนที่อยู่ในทุ่งนาเขารับไปด้วยใจจริง 복음 전하는 사람을 무시할 일도 공격할 일도 ถ้าเขา 없지요. รับไปด้วยความจริงแล้วเนี่ยเขาคงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะโจมตี 그러나 듣지 못하는 사람 입장에서 แต่ 보면 ถ้าเราไปมองในมุมของคนที่เขาไม่ได้ฟังหรือ 그 말이요 속이는 것처럼 보이는 เขามอง 거예요. เห็นว่าคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยมันเป็นคำหลอกลวงเขาเลย 거짓말처럼 보이는 들려지는 ฟัง 거예요. ว่ามันดูเหมือนเป็นคำโกหก 거기서 참된 거로 들려지는 그게 은혜요. และการที่ฟังว่าเป็นเรื่องจริงได้ก็คือพวกคุณ 그게 축복인 거지요. พร 그래서 바울은 뭐라 그랬냐? เปาโลบอกว่าอะไร 무명한 것 같으나 유명하다 บอกว่า 그랬어요. เป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักแต่ยังเป็นคนที่ใครๆรู้จักดี 참된 걸 가지고 전함에도 불구하고 เอาเรื่องจริงเนี่ยไปถ่ายทอดแต่ก็ยังไม่พอ 그걸 받아들이지 않는 사람들은요 บรรดาพวกคนที่ไม่รับความจริง 바울을 무시하는 거예요. เขาก็ดูถูกเปาโล 그러나 แต่ว่า 세상은 바울을 무시할지 모르지만 โลกอาจจะดูถูกเปาโลหรือเปล่าไม่รู้ 하나님은 바울을 인정한 สำหรับ 거예요. พระเจ้ายอมรับเปาโล 저와 여러분들은 어디를 선택을 해야 แต่พวก 되겠습니까? เราจะต้องเลือกอยู่ฝั่งไหนคะ 세상이 비록 우리를 무시할지언정 เราอาจจะถูกโลกเนี่ยดูถูกเรา 하나님이 우리를 แต่ 인정하신다. พระเจ้ากลับยอมรับเรา 그러면 다 가신 거지요. ถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าเราก็ถือครองทุกอย่างแล้ว 그러면서요 แล้วต่อมา 죽은 자 같으나 เป็นคนตายหรือกำลังจะตาย 산자라 그랬습니다. แต่ดูสิยังมีชีวิตแต่กลับเป็นคนที่มีชีวิต 이 땅에는 희한해요. นั้นในโลกเป็นอย่างนี้นะ 죽은 자 같지만 산 자가 있고요. มีคนประเภทแบบนี้คือคนที่ดูเหมือนตาย 산 자 같지만 죽은 자가 있어요. อีกคนหนึ่งคือคนที่ดูเหมือนมีชีวิตแต่ยังไม่ได้ตายแล้ว 바울이요 자신을 두고 징계받은 자, นั้นเปาโลนะคะเมื่อมองตัวเองเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ 징계받은 자 같으나 세상에서 죽음을 당하지 않은 자라 เที่ย 그랬어요. นหรือถูกตีเนี่ยแต่กลับเป็นคนที่ไม่ตายในโลก 당시에 바울을 보고요 คนในสมัยนั้นเขาก็เห็นเปาโล 매 맞고 다니지요. เขาก็เห็นว่าเปาโลเนี่ยมีแต่ถูกเที่ยน 감옥에 왔다 갔다 하지요. แล้วก็เข้าออกคุก 얼마나 죄를 졌으면 저렇게 징계를 โอ้ 받느냐고. แต่ว่าเป็นคนบาปเป็นนักโทษขนาดไหนที่แบบ
맞아요. 바울은 죄를 많이 졌어요. งั้นเปาโลจริงๆนะคะเป็นคนที่ทำบาปเยอะ 근데 그 죄는 세상의 죄가 아니라 แต่บาปที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่บาปของโลก 사람들이 봤을 때, 안 믿는 사람들이 봤을 때 복음을 전한 죄예요. งั้นมันก็คือสิ่งที่คนอื่นเนี่ยมองเห็นนั่นคือบาปอะไรคือบาปของเรื่องของการถ่ายทอดความประเสริฐ 세상이 모르고 하는 얘기이기 때문에 그 세상 가운데 죽지 않았다 이거죠. งั้นเพราะเรื่องเนี้ยโลกไม่รู้เขาถึงบอกว่าเขาไม่ได้ตายในโลกนะคะ 그러면서요, 근심하는 자 같으나 แล้วต่อมาก็คือดูเหมือนเป็นคนที่มีความทุกข์ 항상 기뻐하는 자라 그랬어요. แต่ยังยินดีอยู่เสมอ 여러분, 예수 믿는다고 근심 없습니까? พวกเราบอกเราเชื่อพระเยซูแล้วเราไม่มีเรื่องทุกข์หรอกค่ะ 정확히 얘기해서 예수 정확히 믿으면은요, ถ้าเราเชื่อจริง 세상보다 근심이 더 많아요. ๆเราจะมีความทุกข์มากกว่าคนในโลก 세상 사람들은 세상에만 살면 되는데 เพราะว่าคนในโลกเขาแค่ใช้ชีวิตตามโลกอะ 우린 세상에서도 살아야 되고 교회에서도 살아야 되고. แต่พวกเราเนี่ยต้องทั้งใช้ชีวิตทั้งในโลกแล้วก็ต้องใช้ชีวิตในโบสถ์ในคริสตจักร 아, 주일날 지금 이 시간에 늦게까지 자는 사람이 근심할 일이 뭐가 งั้ 있습니까? นคนที่วันอาทิตย์เนี่ยเขาลืมนอนตื่นสายเขาไม่มีเรื่องทุกข์อะไรให้ทุกข์ถูกไหม 근데 여러분들은 여기까지 오면서도 때로는 교회 오는 것 때문에 근심하는 일도 있을 수 แต่ 있어요. ว่าเราเนี่ยต้องมาที่โบสถ์มาคริสตจักรเข้ามาคริสตจักรเรา 근심 안 해도 될 일을 교회 다니기 때문에 근심하는 것도 경우도 있어요. อาจจะมีหลายเรื่องที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทุกข์ก็ได้แต่พอมาที่คริสตจักร 분명한 사실은 예수 믿기 때문에 더 많이 근심할 일들이 있어요. นั่นก็คือความจริงที่ว่ายิ่งเราเชื่อพระเยซูอาจจะยิ่งมีเรื่องทุกข์ 근데 바울이 고백이 뭐냐? แต่คำสารภาพของเปาโลเนี่ยคืออะไร 그 근심 있는 거 사실이고 근심 많은 거 사실인데 เขาบอกว่าการมีความทุกข์ก็เป็นเรื่องจริงการมีความทุกข์เนี่ย 나는 그 근심 많은 자가 아니라 แต่เขาไม่ใช่เป็นคนที่มีแค่ความทุกข์เท่านั้น 항상 기뻐하는 자라는 แต่ 거야. เป็นคนที่ยินดีอยู่เสมอ 여러분 근데 여기서 항상 기뻐하는 거는요. แต่คำว่ายินดีอยู่เสมอในที่นี่นะคะทุกคน 그냥 매일 기뻐서 그냥 웃는 그걸 얘기하는 게 แค่ยิน 아니에요. ดีเสมอแล้วก็ยิ้มอยู่อย่างนั้นอ่ะยิ้มอยู่ทุกวันอย่างนี้ไม่ใช่ 엘리베이터 타니까는 ไปขึ้นลิฟต์ก่อน 처음 본 여자가 웃어요. เห็นผู้หญิงขึ้นมาไปคนเนี่ยก็มายิ้มให้เขา 우리가 엘리베이터 탈 때마다 느끼잖아요. 항상 사람들 웃잖아요. นั้นเวลาที่เราขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยมันจะมีการยิ้มตอบกันใช่ไหมคะ 그런 웃음이 아니라요. ไม่ใช่เป็นการยิ้มแบบยินดีอย่างนั้นไม่ใช่ 내게 수많은 근심이 오지만 แต่หมายความว่าถึงแม้ว่าจะมีความทุกข์หลายรูปแบบเข้ามา 그 근심이 안 될 만큼 기뻐하는 깊은 기쁨을 얘기하는 แต่ 거예요. เรามีความยินดีที่มันลึกซึ้งมากๆถึงขั้นที่แม้แต่เรามีความทุกข์นั้นก็ไม่เป็นความทุกข์สำหรับเรา 아, 세상이 할 수 없고 내가 할 수 없는 근심이 오는데 เราเนี่ยเผชิญกับความทุกข์ที่เราเองก็ไม่รู้ 그럼에도 불구하고 내게 있는 기쁨이 더 크기 때문에 근심이 안 แม้ 되는 จะ 거예요. มีความทุกข์แบบนั้นก็ตามแต่ว่าเรามีความยินดีที่มันลึกซึ้งมากๆเลยความทุกข์นั้นก็เลยไม่ได้เป็นความทุกข์ให้กับเรา 저와 여러분들이 반드시 체험해야 될 거죠. มันเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องมีประสบ 그러면서요, แล้ว 가난한 것 같지만 อาจจะดูเหมือนเป็นคนยากจน 남을 부욕해 하는 거예요. แต่กลับเป็นคนที่ทำให้คนอื่นมาถึงนี่ 예, 바울은 가진 게 하나도 없었어요. เปาโลสิ่งที่เขามีที่เรารู้ 근데 바울은요, สำหรับเปาโลนะ 나는 부에도 부자로도 살 수 있고 가난한 자로도 살 수 있다 เขาบอก 그랬어요. ว่าเขาสามารถใช้ชีวิตเป็นคนรวยก็ได้หรือเป็นคนยากจนก็ได้ 그리고 바울을 통해서 และผ่านทางเปาโล 많은 사람들이 ก็ทำให้คนจำนวนมาก 복음을 받고 살아났어요. ได้กลับมามีชีวิตโดยรับความประเสริฐ 여러분요, 이건 처음부터 여 밑에까지요 다 순서적으로 체험되어진 거예요. นั้นให้เรามีประสบการณ์ค่ะตามลำดับนี้เลยตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่ 우리가 체험해야 될 내용들이에요. มันเป็นเนื้อหาที่เราเองจำเป็นต้องมีประสบการณ์ 이런 6가지를 다 체험한 바울이 마지막에 한 얘기가 뭐냐? แล้วสิ่งที่เปาโลนะคะที่มีประสบการณ์มาถึงข้อ 6 แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยที่เขาพูดเขาบอกว่า 아무것도 없는 것 같으나 เขาบอกว่าเป็นคนที่ดูเหมือนเนี่ยไม่มีอะไรเลย 모든 것을 다 가진 자라 อยากเป็น 했어요. เจ้าของทุกสิ่ง 여러분이요, นั้นพวกเรา 누가 봐도 저 사람 다 가졌구나. ใครๆก็มองเห็นว่าคนเนี้ยมีทุกอย่างแล้ว 그 사람은요, 진짜 가진 거 아니에요. เขาคนนั้นจริงๆไม่ได้มีจริง 진짜 모든 걸 다 가진 사람은 ๆคนที่มีครบหรือมีทุกสิ่งจริงๆเนี่ย 아무것도 없는 것 같은데 คือคนที่ดูเหมือนว่าเอ้ยไม่มีอะไรเลย 자세히 보니까 แต่พอลองดูรายละเอียดเนี่ยลองมองลึก 모든 것을 다 ๆ 가졌어요. พวกเขากลับกลายเป็นคนที่มีทุกสิ่งนั้นจริง 그게 진짜 가진 นั่น 거예요. คือความหมายของการมีทุกสิ่งจริง 눈에 보이는 거 สิ่งที่มองเห็นด้วยตา 그건 다가 아닙니다. ไม่ใช่ทุกสิ่ง 눈에 안 보이는 게 สิ่ง 다예요. ที่ตามองไม่เห็นต่างหากนั่นแหละ 바울은 눈에 안 보이는 그 그리스도를 마음에
가진 거예요. มีพระเยซูคริสต์ที่ไม่ประจักษ์แก่ตาในชีวิต 삶 속에 가진 เขา 거예요. ครอบครองพระคริสต์เอาไว้ในชีวิตของเขา 우리 그리스도가 뭡니까? และพวกเราอะพระคริสต์คือใคร 어제나 오늘이나 변하지 않고 동일한 분이에요. ผู้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานวันนี้ 그래서 여러분들이요 งั้นพวกเรา 다 가졌기 때문에 다 가졌다는 소리를 듣는 게 아니라 ไม่ใช่ว่าเรามีทุกอย่างแล้วเราก็เลยได้ยินคนอื่นมาบอกว่าเรามีครบมีทุกอย่างไม่ใช่ 아무것도 없는 것처럼 보였는데 เราเนี่ยดูเหมือนเป็นคนไม่มีอะไรเลย 실제로 보니까 แต่พอมาดูข้างในดูของจริง 실제로 보여지는 건 ก็สิ่งที่เห็นจริง 다 가진 거. 이게 진짜 다 가진 ๆ 거예요. สิ่งนั่นแหละคือความหมายของการที่เรามีทุกสิ่งจริง 그래서 이 사실을 아는 바울이기 때문에요. ๆและเพราะว่าเป็นเปาโลที่รู้ความจริง 이 사실을 체험하고 이 사실이 내 것이 된 바울이기 때문에 พอเป็นเปาโลที่ทั้งรู้ความจริงนี้แล้วก็ครอบครองความจริงนี้ 자기를 공격하고 자기를 핍박하는 교린도 교회 교인들에게요. กับคนที่เป็นสมาชิกแค่จากโครินธ์ที่ทั้งข่มเหงเขาแล้วก็ว่าเขา 건면을 하고 부탁을 하는데 뭐라 그랬느냐? เปาโลกับขอร้องเขาขอ 그 ร้องเขาว่า 호칭을 고린도인들이여 เรียก 이랬어요. เป็นเหมือนชื่อเล่นนะคะเรียกเป็นชื่อเรียกของเขาว่าเป็นชาวโครินธ์ 여러분 우리가 상대한테 기분이 나쁘면은요 เวลาที่เรามีเรื่องกับใครแล้วเราอารมณ์เสีย 가장 하기 싫은 것 중에 하나가 이름을 부르고 싶지 않은 거예요. หนึ่งในเรื่องที่เราไม่อยากจะทำเลยกับคนคนนั้นคือเราไม่อยากจะเรียก 이름조차 부르고 싶지 않은 거예요. คือไม่อยากแม้กระทั่งจะเรียกชื่อของคนคนนั้น 근데 바울은 자기를 공격하는 사람들에게요 แต่เปาโลกับคนที่เข้ามาโจมตีเปาโล 친근감을 보여주기 위해서 เพื่อที่จะให้เห็นถึงใจจริงความจริงใจจริง 고린도인들이여 เขา 그랬어요. ก็เลยเรียกผู้คนเหล่านั้นว่าชาวโครินธ์ 그러면서 얘기한 게 뭐냐? แล้วเขาพูดอะไรต่อมา 마음을 넓히라. เขาบอกว่าจงเปิดใจให้กว้าง 예. 우리가 살면서 중요한 것 중에 하나가 마음을 넓히는 거예요. แต่ว่าหนึ่งในการใช้ชีวิตเราที่สำคัญที่สุดคือการเปิดใจ 우리는 창세기 3장의 영향으로 인해서 เนื่องจากอิทธิพลที่มาจากผลประการบทที่ 우리의 마음이 너무 좁아진 거예요. 3ทำให้ใจของเรานั้นมันแคบมาก 늘 내 수준이고 เพราะเรามักจะมีศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ตัวเอง 늘 내 주장, 내 관념이에요. เราก็จะใช้ชีวิตตามประสบการณ์ของเราตามจุดยืนของเรา 우리가 그리스도인으로 살아내는 이유가 뭐냐? 그리스도를 쫓아간다는 게 뭐냐? แต่การที่เราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนหรือติดตามพระเยซูคริสต์นี่หมายความว่าอย่างไร 내가 할 수 없기 때문에 หมายความว่าตัวเราเนี่ยทำไม่ได้ 그리스도를 통해서 마음을 넓히는 거예요. แต่ว่าเรากลับเปิดใจของเราให้กว้างขึ้นหาพระคริสต์ 이 세상에 누구나 마음이 좁은 사람을 좋아하는 사람은 하나도 없어요. ในโลกใบนี้นะคะไม่มีใครหรอกที่จะชอบคนที่ใจแคบ 마음이 넓은 자를 좋아하는 거죠. ทุกคนมักจะชอบคนที่ใจกว้าง 그래서 저와 여러분들이요. ฉะนั้นพวกเราทุกคน 내가 할 수 없기 때문에 그리스도를 통해서 마음을 넓히는 เรา 거예요. ไม่สามารถทำเองได้ฉะนั้นเราถึงจะเปิดใจของเรา 바울이 그 사실을 알기 때문에 ดังนั้นเปาโลเขารู้ความจริงนี้ 마음을 넓히되 그 할 수 없는 그것을 그리스도로 인해서 하려는 거예요. เขาบอกว่าให้เปิดใจให้กว้างเนี่ยเขารู้แล้วว่าทำไม่ได้ก็เลยบอกว่าให้เปิดใจให้กว้าง 그리고 멍해를 함께 지지 말라 그랬어요. แล้วก็บอกต่อนะคะว่าอย่าเข้าเทียม 우리가요 พวกเรา 믿는 자와 ที่เป็นผู้เชื่อ 믿지 않는 자 กับผู้ไม่เชื่อ 같이 할 수 없다는 거예요. ผู้เชื่อกับผู้ไม่เชื่อไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้ 그럼 같이 할 수 없다고 그럼 믿는 자는 믿는 자들끼리만 살고 믿지 않는 자를 만나지 말라는 겁니까? แล้วพอบอกว่าไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้นั่นก็แปลว่าผู้เชื่อไม่อยู่ด้วยกับ 아니에요. 진짜 내가 믿는 자고 ไม่ใช่แบบนั้นค่ะแต่การที่เราเป็นผู้เชื่อเนี่ยเมื่อเราเป็นผู้เชื่อที่แท้จริง 내 주변에 있는 자가 진짜 믿지 않는 자가 맞다면 แล้วเราเห็นคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยที่เขายังเป็นผู้ไม่เชื่อ 진짜 이 사실이 보이면 แล้วเราเห็นความจริงนี้ 이 사실이 보인다는 게 การ 뭡니까? ที่เราเห็นความจริงนี้แปลว่าอะไร 믿지 않는 자는 지금 불의 가운데 있는 거고 แปลว่าคนเนี่ยที่ยังเป็นผู้ไม่เชื่อเนี่ย 우리는 의 가운데 있어요. พวกเราเนี่ยกลับอยู่ในความชอบธรรม 좀 더 쉽게 얘기하면 믿지 않는 자는 지금 어둠 속에 있고 우리는 빛 속에 있어요. หรือพูดให้ชัดเจนไปอีกเลยก็คือสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อเนี่ย 그게 사실이면요. แล้วถ้าเกิดว่านี่มันเป็นความจริง 내가 무엇을 할 것인지 เรา 보여요. ก็จะมองเห็นได้ว่าเราจะต้องทำอะไร 믿지 않는 자를 우리가 멀리 하면 되겠습니까? คนที่เป็นผู้ไม่เชื่อเราก็อยู่ห่างจากเขาอยู่ไกลๆเขาอยู่ 어둠 가운데 있는 자를 우리가 비치는 우리가 찾아가서 그들과 합치는 게 아니라 그들을 살려내는 ดั 거죠. งนั้นคนที่อยู่ในความมืดไม่ใช่ว่าเราไปหาเขาแล้วไปจับมือร่วมกับเขาแต่เราเนี่ยต้องไปกอบกู้พวกเขาเหล่านั้น 그걸 신명기 22장 10절에요. นี่อยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 소와 나귀가 함께 일을 할 수 없다는 22 ได้ 거예요. บอกเอาไว้นะคะ
레위기 19장 19절에 보면 แล้วถ้าเราดูต่อนะคะในพระธรรมเลวีนิติบทที่19ข้อ19 같이 하지 말 것을 얘기하는 것들이 เป็น 있어요. การพูดถึงสิ่งที่ว่าไม่ควรจะเอามาไว้ด้วยกัน 이걸 여러분들이 성경 속에서 แต่ 찾아보세요. ก็ขอพวกเราลองไปฝึกหาดูนะคะในพระคัมภีร์ 근데 이것보다 더 중요한 게 แต่ 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องนี้คืออะไร 마태복음 11장 ใน 29절이에요. พระธรรมมัทธิวค่ะบทที่11ข้อที่29 종이 다른 것들끼리 같이 할 수 없다는 เพราะ 거거든요. ว่าสิ่งที่อยู่ที่มันเป็นประเภทสิ่งที่คนต่างประเภทกัน 소와 나귀가 함께 할 수가 없고 เหมือนกับมากับวัวเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ 한 땅에 두 가지 씨를 뿌릴 수 없다는 거예요. แม้แต่ในเรื่องของพืชเองก็เหมือนกันเราไม่สามารถหว่าน 이 사실 속에서 더 중요한 게 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญกว่าความจริงในเรื่องนี้คืออะไร 예수님께서 말씀하셨잖아요. เป็นเรื่องที่พระเยซูคริสต์ตรัสค่ะ 수고하고 짐진 자들아 다 내게로 บรร 오라. ดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักในจงมาหาเรา 그리고 뭐라고 แล้วก็ 말씀하셨습니까? ตรัสว่าอะไรอีก 나의 멍에를 지고 따라오라 จงเอา 그랬어요. แอกของเราแบกและเรียนจากเรา 종이 다르면 멍에를 같이 질 수가 없는데 ถ้าสมมติมันต่างประเภทกันต่างชนิดกันไม่สามารถจะเข้าแอกเรียนแอกกันได้ 예수님이 우리에게 แต่พระเยซูกลับมาบอกเรา 나의 멍에는 쉬우니까 나의 멍에를 같이 지고 쫓아오라는 ว่าแอ 거예요. กของเราเนี่ยแบกนะแล้วก็เรียนจากเราทุกตามเรามา 그 얘기는 뭡니까? ซึ่งคำพูดนี้หมายความว่าอย่างไร 예수님이 우리를 같은 수준으로 인정해 주신 หมายความว่าพระ 거예요. เยซูคริสต์ค่ะได้ยอมรับเราว่าเราอยู่ในระดับเดียวกับพระองค์ 멍에를 함께 지지 말라는 게 이게 중요한 게 아니라 ดังการอย่าเข้าเทียบแอกตรงนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญ 예수님과 우리는 같은 멍에를 진 하나라는 거예요. แต่ว่าพระเยซูคริสต์กลับมาบอกว่าให้เราเข้าเทียมแอกเดียวกันแอกของพระองค์ 그래서 너희는 และพระองค์บอกต่อไปว่าเจ้าทั้งหลาย 자녀가 되고 จะเป็นลูก 하나님은 บุตรชายบุตรหญิง 아버지가 되는 และพระเจ้า 거예요. ในพระองค์จะเป็นดังบิดา 그렇기 때문에 우리는 และเพราะ 눈에 보이는 เพราะเรื่องนี้แหละสิ่งที่ตามองเห็น 가진 것은 없을 수 있을지 모르지만 ที่ตามองเห็นเนี่ยเราอาจจะไม่มีอะไรเลยที่เรามี 모든 것을 다 가진 자라는 แต่ 거예요. เรากลับกลายเป็นคนที่มีทุกสิ่งแล้ว 그리스도 안에서 ในพระคริสต์ 이 모든 것이 다 그리스도 เพราะ 안에서 ว่าในทุกสิ่งที่มีอยู่ในพระคริสต์ 그리스도를 통해서 ผ่านทางพระคริสต์ 그리스도로 말미암아 โดยพระคริสต์ 그래서 우리는 오직 그리스도만이 นั้นมีแค่พระคริสต์ 답인 거지요. ที่เป็นคำตอบ 이 답을 가진 자가 นั้นคนที่มีคำตอบ 모든 것을 가진 자가 아니라 다 가진 เรา 자예요. จะไม่ใช่แค่เป็นคนที่มีเฉยๆแต่ก็จะเป็นคนที่มีทุกสิ่ง 왜냐 하나님이 오직 그리스도 안에 다 이 안에 เพราะพ 두셨어요. ระเจ้าได้เอาทุกสิ่งเนี่ยใส่ไว้ในพระคริสต์ท่านมาแล้ว 우리는 그 말씀을 믿는 พว 겁니다. กเราเนี่ยกำลังเชื่อในพระชนะนี้ 마지막으로 한 가지만 말씀드리면요. สุดท้ายแล้วนะคะที่จะพูด 한 교회에서 너무 사고를 친 사람이 있었어요. ก็คือมีคนหนึ่งค่ะที่อยู่ในเครือจักรแล้วก็เป็นคนที่แบบสร้างความเดือดร้อน 모든 사람이 도저히 저건 용서할 수 없고 이해할 수 없는 ถึงขั้นที่ทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะให้อภัยเขาได้เลย 근데 그 교회 담임 목사님이요. แต่ว่าศิริบาลค่ะศิริบาลประจำที่ 그 사람을 용서해 줬어요. กับให้อภัยคนคนนั้น 모든 사람이 반대하는데 ทั้งที่คนอื่นคัดค้าน 미국 교회에 있었던 실제 เป็ 얘기예요. นเรื่องจริงนะคะที่อยู่ที่เครือจักรที่อเมริกา 그러니까 모든 성도들은 다 안 된다 그랬는데 สมาชิกทุกคนก็บอกว่าโอ๊ยไม่ได้คนเนี้ยไม่ได้ 목사님 한 분이 그 사람의 잘못을 แต่ 용서해주고 ว่าศิริบาลท่านหนึ่งกลับบอกว่าให้อภัยเขาคนนั้น 성도들한테 얘기를 했어요. แล้วก็ได้พูดเรื่องเนี้ยกับสมาชิก 저 사람을 용서해줘라. ว่าขอให้อภัยเขา 내 부탁이다. เป็นคำขอร้องจากพระเจ้า 그러니까 어쩔 수 없이 แล้วก็ไม่มีทางเลือก 용서를 해줬죠. ผู้คนก็ให้อภัยเขา 근데 그 중에 한 사람이 목사님한테 물어봤어요. แล้วก็ในบรรดาสมาชิกก็มีหนึ่งคนที่ถามไปกับอาจารย์ 아, 모든 사람이 안 된다는데 어떻게 저 사람을 용서해주냐. ว่าคนอื่นเนี่ยบอกว่าไม่ได้คนอื่นคัดค้านหมดเลยแต่ทำไมอาจารย์ 근데 그 목사님이 하신 얘기가 뭐냐. แล้วคำพูดที่อาจารย์คนนี้พูดไปคือ 나는 그 사람을 용서해 준 것이 아니라 하나님을 믿었다는 거예요. เขาบอกว่าเนี่ยเราไม่ได้อภัยคนคนนั้นแต่เรา 아, 진짜 제가 그걸 듣는 거, 아, 저런 훌륭한 목사님도 계시구나. พออาจารย์ฟังอาจารย์รู้สึกได้เลยว่าโอ้มีสีสันที่ 그렇죠. ถูกต้องนะ 잘못한 쪽을 보는 것이 เรา 아니라 ไม่ได้มองไปในมุมที่ทำผิด 그 속에서 하나님을 보는 거예요. แต่ว่าภายในเรื่องนั้นเราเห็นพระเจ้า 그 믿음이 회복되는 ก็ขอให้
그 믿음의 증인되는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. เราได้ซื้อความเชื่อแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นพยานในความเชื่อแบบนี้ขออวยพรทุกท่านเลยในนามของพระเยซูคริสต์ 하나님 감사합니다. ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ 아무것도 가진 것이 없는 우리를 พวกเราที่ไม่มีอะไรเลย 모든 것을 다 가진 자로 불러주시니 พวกเรา 감사합니다. เรียกเรามาว่าเป็นคนที่มีทุกสิ่งแล้วเราขอบพระคุณพระองค์ 이 감사가 회복되게 하시고 ขอให้พวกเราได้ถูกรื้อฟื้นทำขอบคุณ 이 은혜 속에 승리하는 한 주간이 되게 하여 ตลอด 주옵소서. ทั้งหนึ่งสัปดาห์ที่เรามีชัยชนะในพระคุณ 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.